และนี่คือเจนนี่วรังชร สวยงามมากๆนะคะเข้ากับธีมของเราสุดๆไปเลยนะคะสำหรับ Green Festival ในครั้งนี้นะคะ